สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะวารุณีสอนสร้างแพทเทิร์นวันนี้จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะการทำเสื้อแยกแพทเทิร์นเสื้อคอแหลมไขว้หน้าตรงนี้จะตัดต่อนะคะจะมีการตัดต่อเอวและก็จะไขว้เป็นเสื้อตัวสั้นนะคะสร้างแพทเทิร์นเสื้อเข้ารูปพอดีตัวขึ้นมาก่อนนะคะไปดูที่ EP 192นะตัวนี้ก็จะทำให้ดูเฉพาะชิ้นหน้านะคะตัวเสื้อจะเป็นเสื้อคอแหลมค่อนข้างลึกหน่อยนะมาเริ่มเลยค่ะปิดเกล็ดทุกส่วนนะคะปิดเกล็ดทุกส่วนของตัวเสื้อตัวนี้เป็นเส้นเอวอันนี้เส้นเอวเนาะนี่ค่ะยอดอกปิดเกล็ดตรงคอนะคะปิดคอไม่ให้คออ้านะ1 เซนถึง 1.75 นะคะตรงส่วนนี้นะปิดเกล็ดไหลด้วยเกล็ดรักแร้ปิดให้หมดเลยนะคะในส่วนของตัวยาวของเสื้อกำหนดความยาวเสื้อมาตามที่เราต้องการนะคะตามที่เราต้องการตัวนี้เสื้อเขาจะไขว้แบบตรงหน้าท้องตรงเนี้ยประมาณนี้ตรงนี้เป็นบริเวณจุดของเอวเนาะจุดเอวของเราอันนี้ตรงนี้คือเส้นเอวตรงนี้เป็นเส้นสะโพกเล็กเส้นสะโพกบนตัวเสื้อจะยาวอยู่ที่เส้นสะโพกเล็กนี่ค่ะฉะนั้นเราก็กะกำหนดเลยคือจุดนี้นะคะตรงจุดนี้ค่ะเดี๋ยวก็จะตัดแยกตรงส่วนของเกล็ดตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าจะปิดตรงส่วนของเกล็ดไหลเกล็ดรักแร้ตรงเสื้อนะคะจะตัดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะนี่ค่ะเราจะได้วาดคอได้ง่ายขึ้นนะคะปิดเลยค่ะในส่วนของคอนะคะปิดอยู่ที่1 เซนถึง1.75แล้วแต่ความกว้างของคอนะคะตามชอบของเราเลยตัวนี้ก็ปิดอยู่ที่1 เซนครึ่งนะคะตัวนี้นะตัวนี้จะตัดแล้วก็เย็บประกอบให้ดูด้วยนะคะในส่วนของชิ้นหน้านะคะการไขว้ของเสื้อสังเกตจากตรงคอด้านบนเขาจะไม่มีการเย็บล็อกนะคะเขาจะเปิดปล่อยไขว้แล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะมาแต่งตรงส่วนของคอนะคะคอและแขนเสื้อตัวนี้จะเป็นแขนย้วยเนาะฉะนั้นจะเก็บไม่ใช่ค่ะตัวนี้แขนไม่ใช่แขนย้วยเนาะเป็นแขนธรรมดาปกติก็ไม่ต้องไปเก็บเข้าไปในส่วนของรักแร้นะคะก็ใช้เส้นของเราปกติเลยตัวนี้แขนเขาไม่ย้วยเป็นแขนปกติคอนะคะวัดจากคอกว้างตัวนี้ก็จะวัดออกไปอยู่ที่4 เซนนะจากจุดนี้3 ถึง 4 เซนแล้วแต่นะคะแล้วแต่คนอ้วนนะ3 ถึง 4 เซนจากจุดนี้นะในส่วนของคอลึกนะคะตรงนี้เป็นจุดยอดอกของเรานะอันนี้เป็นจุดยอดอกสูงของเราคือบริเวณนี้คอเสื้อเขาจะไขว้กันนะคะเขาจะไขว้กันแบบนี้ฉะนั้นคอแหลมวัดจากเส้นยอดอกขึ้นมา5 เซนจากจุดนี้นะคะอันนี้คืออกสูงของเราเนาะวัดจากจุดนี้ขึ้นมา5 เซนนะคะประมาณ5 เซนขีดให้ได้ลักษณะนี้นะคะขีดให้ได้ลักษณะนี้จากจุดนี้วัดขึ้นมา5 เซนนะคะเพราะเขาจะไขว้กันเราจะใช้กึ่งช่วงจุดนี้เองนะคะตัดออกไปเลยค่ะหรือเราใช้กะเอานะคะในส่วนของคอลึกนะดูความเหมาะสมของหุ่นของเราคอเสื้อเราตัดเราได้แล้วเนาะอันนี้ก็จะตัดออกไปนะต่อมาเราจะปิดเกล็ดตรงนี้นะคะเกล็ดตรงนี้จะปิดเข้าไป
ดี๋ยวค่อยตัดแยกตรงนี้ก่อนเนาะค่อยว่ากันนี่ค่ะปิดตรงนี้ก่อนจะปิดให้เขาเรียบนี่ค่ะตรงส่วนที่เขาจะไขว้นะคะเราจะตัดต่อจะไขว้อยู่ประมาณใต้อกตรงนี้เส้นยอดอกของเรานะคะจะไขว้อยู่ประมาณนี้วัดจากเส้นเอวขึ้นมาประมาณ5 เซนตรงนี้คือเส้นเอวเนาะจะตัดตรงนี้นี่ค่ะวัดขึ้นมาจากเส้นเอวแล้วขีดแบบนี้นะคะเราจะตัดแยกจะตัดออกไปนะคะตรงนี้กลางหน้านะคะตรงนี้ตรงสันโถเส้นตรงกลางหน้าของเรากลางตัวเสื้อของเรานะตรงนี้เราตัดออกไปก่อนแบบนี้ทีนี้เราก็จะตัดแล้วก็ตัดแยกปิดตรงนี้ให้เข้าไปก่อนนะคะตรงที่เราแยกที่เราตัดออกไปนะคะทำสัญลักษณ์เอาไว้นะเขียนตัวเลขเอาไว้เลยคอตรงนี้คอเสื้อนะคะคอแหลมตัวนี้กลางหน้าเราเขียนเอาไว้นะคะเขียนเอาไว้เราจะได้ไม่ลืมเพราะเวลาเราแยกแพทเทิร์นนะรูปทรงเขาจะคล้ายกันแต่ละจุดนะตรงนี้ขีดเอาไว้เลยนะคะขีดเอาไว้1 เราจะได้ไม่ลืมตรงนี้2เวลาเราตัดแล้วก็กิ้งเอาไว้ว่า2จะต้องต่อกับ2เลข1ก็ต้องต่อกับเลข1ส่วนตรงคอเราก็ทำสัญลักษณ์เอาไว้แขนนะคะไหล่เขียนเอาไว้เวลาเราแยกแพทเทิร์นเราจะได้ไม่งงนะจะได้ไม่ลืมขีดเส้นนะคะในส่วนของชิ้นล่างขีดไปเลยค่ะตรงนี้ใช้กะนะนี่ค่ะเขาจะรูดอยู่ตรงกระจุกตรงนี้เราจะแยกอยู่ตรงนี้นะคะขีด3 4 1 2 3 4นะคะทางนี้ก็ต้องเป็น4เหมือนกันนะคะตรงนี้ออกจากเส้นอกนะคะผ่านจุดนี้1 2 3 4แบบนี้นะคะ4 เส้น1 2 3 4 1 2 3 4ให้เหมือนกันเราจะตัดแยกนะคะ
แบบนี้นะคะถ้าไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะอันนี้เป็นชิ้นส่วนที่เรายังไม่ได้แยกออกไปนะเดี๋ยวก็จะแบบนี้นะนี่ค่ะเดี๋ยวจะรองใช้กระดาษมารองนะคะตัดเลยค่ะตรงนี้ก็จะแยกอยู่ที่4 เซนนะคะตรงจุดนี้เพราะว่าผ้าลูกค้าน่ะบางไม่หนานะตรงช่องนี้เราขยับออกไปนี่ค่ะตรงนี้มันขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะคะการแยกของแต่ละช่องผ้าเราไม่หนามากเราก็สามารถแยกได้เยอะเราจะได้ตรงย่นตรงที่เขาไขว้กันน่ะมีเนื้อผ้าย่นเยอะๆนะคะเลยตกกรอบไหมคะมองเห็นกันอยู่เนาะเดี๋ยวก็เช็คก่อนจะได้มองเห็นได้ทำเป็นกันพอเราติดตรงนี้เสร็จนะคะอีกชิ้นนี้อีกฝั่งหนึ่งด้านตรงนี้แยกเท่าไหร่ฝั่งนี้ก็ต้องเท่ากันนะคะความห่างของที่เราจะแยกกันตรงนี้นะคะอยู่ที่1 เซนครึ่งนี่ค่ะขีดเส้นแบบนี้นะนี่ค่ะแบบนี้วัดมา1.5นะคะ1.5นะคะแล้วก็มาวางจุดแรกเลยนะคะให้เข้าตรงกันนะคะจากจุดนี้ให้เข้าตรงกันห่าง1 เซนครึ่งค่ะเอาทีละจุดนะคะทีละขั้นตอนนี่ค่ะตรงนี้ก่อนทีนี้อันที่2นะคะตรงชายเสื้ออะไรอย่าให้ขาดนะให้ขาดออกกันนะอย่าให้ขาดออกจากกันนะคะเราจะแยกเฉพาะส่วนฝั่งนี้เท่าไหร่ฝั่งนี้ก็ต้องเท่ากันจากจุดนี้นะคะแล้วก็ต้องเท่ากันนี่ค่ะเราก็แยกออกไปนี่ค่ะจากจุดนี้1 เซนครึ่งจุดนี้1 เซนครึ่งนะคะทีนี้พอเราจะแยกส่วนด้านบนด้านนี้เท่าไหร่ด้านนี้ก็เท่ากันนะคะตามจำนวนนะคะตามจำนวนที่เราต้องการนะตัวเลขนะไม่มีบอกนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ3 เซน4 เซน5 เซนแล้วแต่เราจุดนี้เท่ากันนะคะแบบนี้เลยนี่ค่ะตรงนี้เขาไม่บาลานซ์กันนะคะเราจะต้องวัดเขาออกมาจากจุดนี้นะคะวัดว่ากี่เซนเราก็ถอยออกไปตรงนี้เขาแหว่งไปเนาะเราก็ถอยเขาออกไปวัดว่ายาวเท่าไหร่7 นิ้วครึ่งนะคะแล้วก็เริ่มจากจุดนี้เลย7 นิ้วครึ่ง
ถ้าเขาหายไปเราก็เสริมเขาออกไปในส่วนของด้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะประมาณนี้นี่ค่ะแต่งเลยนะคะส่วนไหนที่เขาหักเขางอเราแต่งเส้นจุดนี้เหมือนกันส่วนนี้เป็นคอนะคะทำสัญลักษณ์เอาไว้ส่วนที่เราจะเจาะไขว้กันนะคะตรงนี้จะเจาะอยู่ที่2 เซนหรือ3 เซนแล้วแต่ฉะนั้นนะคะตรงจุดที่เราวัดมา1 เซนครึ่งตรงนี้เราจะออกข้างละเท่ากันตรงนี้มีอยู่แล้วคือ1 เซนครึ่งถูกต้องไหมคะเราจะเจาะ3 เซนเราจะเจาะ3 เซนเราก็วัดออกมาให้เท่ากันทั้ง2 ฝั่งนะคะถ้าผ้าหนาเราก็เหลือช่องไว้เจาะเยอะหน่อยนะคะถ้าผ้าบาง2 เซนก็เอาอยู่นะนี่ค่ะแบบนี้เลยนี่ค่ะมันขึ้นอยู่กับผ้าของเรานะคะที่จะใช้ที่จะนำมาตัดของเสื้อทรงนี้นะถ้าผ้าหนาเราเจาะเราเหลือช่องไว้น้อยเราก็จะเย็บลำบากนะคะขออนุญาตหมุนนะคะก็ขออนุญาตหมุนนะนี่ค่ะเขียนสัญลักษณ์เอาไว้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของชายเสื้อนี่ค่ะชายเราจะได้ไม่งงเวลาเราไปเย็บนะเวลาตัดผ้าเสร็จเราจะได้ไม่งงค่ะเพราะว่ามันจะเป็นเสื้อไขว้ตรงส่วนกลางหน้าที่เราจะต่อไขว้เราต้องทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะนี่ค่ะตรงนี้เขาจะย่นไขว้ต่อกันแบบนี้นะคะนี่ค่ะนะมาตัดผ้าแล้วไปเย็บนะคะตรงนี้จะต้องขึ้นตัวอย่างให้ลูกค้าไปดูด้านหน้านะตอนที่ก่อนที่เราจะแยกแพทเทิร์นต้องเขียนเอาไว้นะคะว่าตรงไหนตรงคอทางไหนคอทางไหนรักแร้เวลาเราไปแยกเสร็จอะแพทเทิร์นหน้าตาเขาจะเหมือนกันเราจะได้ไม่ต้องเย็บผิดนะคะนี่ก็วางการวางผ้านะคะตรงที่เขาเป็นเดฟตรงนี้ที่เราแยกเดฟตรงจุดนี้เนาะพยายามให้เขาตกเกรนผ้าเฉลียงนะตรงที่เราแยกเดฟตรงนี้นี่ค่ะนี่ค่ะพยายามให้เขาตกเกรนผ้าเฉลียงเนาะตัวนี้ตรงแนวนี้เป็นผ้าแนวผ้าตามที่ก้อยวางนะเป็นแนวผ้าตามนี่ค่ะเป็นแนวผ้าตามก็จะเอียงนี่ค่ะก็จะเอียงเพื่อที่จะให้เขาเกรนผ้าเฉลียงเกรนเกรน45 องศา 100%นะนี่ค่ะตัวเกรนผ้าเฉลียงนะคะคือมุมผ้านะคะตรงนี้คือมุมผ้ามุมฉากนะคะถ้าเราวางเอียงตรงจุดนี้คือส่วนที่เดฟก็จะตกเกรนผ้าเฉลียงเนาะเราหาวิธีเลยค่ะที่ให้เขาตกเกรนผ้าเฉลียงเวลาเขาไขว้กันตรงย่นตรงนี้ให้ตกเฉลียงก็จะสวยและก็ไม่เป็นก้อนหนานะตรงนี้มันเป็นเทคนิคของการวางผ้าของช่างด้วยนะคะไม่ใช่เราแยกแพทเทิร์นเสร็จเรานึกอยากจะวางผ้าไปแนวไหนอย่างนั้นไม่ได้นะตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะคะตรงเกรนผ้าก็สำคัญนะคะตัดแล้ววางเลยสำคัญนะคะตรงที่เราจะต้องทำสัญลักษณ์จุดเราตัดเองเราเย็บเองเราสร้างสัญลักษณ์ขึ้นมาเองเลยนะคะตรงส่วนนี้คือชายก็จะทำสัญลักษณ์เอาไว้คือชายเสื้อนะคะตรงนี้เป็นข้างชายเสื้อแล้วก็ไปเย็บริมอันนี้กลางหน้านะคะกลางหน้าตรงจุดนี้ตรงนี้เป็นคอนะคะคอเสื้อตัวนี้นะคะเราจะเย็บริมก็ได้หรือเราจะกุนก็ได้นะคะเราจะเย็บริมหรือกุนก็ได้แล้วแต่เรานะตัวนี้ก็จะใช้วิธีเย็บริมนะคะเย็บริมเล็กๆเอาเพราะว่า
ตัวข้างหน้าตรงเนี้ยตรงคอเราใช้กึ่งเอาถ้าคอตรงนี้เขาลึกไปเราจะกึ่งเอานะพอไขว้เสร็จเราจะมากึ่งนะคะตรงจุดนี้ตรงคอด้านหน้าตรงนี้เป็นกลางหน้านะคะกลางหน้าทั้งแถบนะคะตรงจุดนี้กลิ้งทำสัญลักษณ์เอาไว้คือชายตรงนี้ตรงจุดที่เราแยก1 เซนครึ่งเราจะเจาะเราจะเหลือช่องไว้อยู่ที่3 เซนนะผ้าตัวนี้ค่อนข้างหนาก็จะเหลือ3 เซนนะคะก็จากจุดนี้แบ่งครึ่งคือ3 เซนตรงนี้เป็นคอนะคะเป็นคอแล้วก็ไหล่เราก็ทำสัญลักษณ์เอาไปเลยนะคะว่าไหล่อยู่ตรงไหนข้างเสื้อที่เราเขียนเอาไว้เลข1นะคะตอนแรกเลข1อยู่ตรงนี้เลข2อยู่ตรงนี้เราจะได้ต่อให้ถูกข้างนะคะเวลาก้อยตัดนะคะเวลาตัดเรากลิ้งก็จะทำขีดเส้นเอาไว้แบบนี้เวลาเราไปปักเข็มหมุดนะเส้นตรงนี้ตรงกันเราจะได้ไม่ต้องต่อผิดนะคะเพราะว่าเขาเป็นเสื้อไขว้เราจะได้ไม่ต้องต่อผิดนะคะอันนี้3 เซนนี่ค่ะที่เราขีดเอาไว้ตั้งแต่แรกตรงนี้จุดนี้เลข1นะที่เราจดเอาไว้แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือเป็นเลข2เพื่อนๆจะทำสัญลักษณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะที่เราจำได้นะตรงคอนะคะตรงคอในส่วนของคอที่นี่ค่ะจะเย็บริมมาถึงตรงช่องที่เราจะเจาะเลยค่ะที่เราจะเหลือช่องว่าจะเย็บถึงตรงนี้เลย2 ข้างก็คือคอนะคะแล้วก็จะเปิดให้ดูนะนี่ค่ะจะเย็บริมตรงนี้ก่อนเลยนะคะขออนุญาตนะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นส่วนของคอแหลมนะคะนี่ค่ะคอแหลมเราจะเย็บริมคอมาหาตรงจุดนี้เลยจุดที่เราจะเหลือช่องนะคะเหลือช่องตรงนี้เราจะเหลือช่องนะคะเหลือช่องตรงนี้ส่วนที่เหลือถ้าคอเขาลึกไปเราค่อยกึ่งนะคะไปค่ะค่ะเราตัดเสร็จแล้วก็จะมาเย็บนะคะเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆทำเนาะการเย็บประกอบตรงนี้จะเป็นส่วนของคอเสื้อนี่ค่ะที่เรากลิ้งเอาไว้เนาะตรงแพทเทิร์นที่เราแยกนี่ค่ะตรงด้านหน้าในส่วนของด้านหน้านะคะแนะนำนะคะให้เย็บริมเลยนะเย็บริมคอตลอดเลยนะคะตลอดตรงที่เราแยกเลยถึงชายตัวที่เราไขว้สีเหลืองนะคะเย็บเลยตรงนี้นี่ค่ะแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะเย็บต่อมาเราก็จะมาเย็บไขว้เราจะเย็บอีกฝั่งหนึ่งก่อนอันนี้จะเปิดด้านที่เป็นคอเสื้อให้ดูนะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นคอเสื้อนี่ค่ะที่เขาจะไขว้เราจะต่อในส่วนของด้านข้างก่อนนะคะที่เราเหลือช่องเอาไว้3 เซนถึง2 เซนค่ะตรงนี้เราจะต่อก่อนนะหยิบตรงนี้มาแล้วก็ต่อเลยที่เราเขียนเลข1เลข2เอาไว้คือที่เรากลิ้งจุดสัญลักษณ์เอาไว้เราจะต้องต่อกันตรงนี้นี่ค่ะตรงชิ้นนี้เราต่อชิ้นเดียวก่อนนี่ค่ะตรงส่วนที่เราตัดต่อเนื้อเอวนะตรงจุดนี้หยิบขึ้นมานะคะแล้วก็ต่อเลยนะคะตรงช่องที่เราเหลือเอาไว้นะคะตรงช่องนี่ค่ะย้ำเอาเลยนะคะพอเราเย็บตรงนี้เสร็จนะคะเราก็เจียนออกแล้วเราไปโพงนะคะแนะนำเพื่อนๆไปโพงนะคะแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้โพงให้ดูนะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเหน็บไปเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าเขานี่ค่ะตัดเสร็จไปโพงเลยนะตรงนี้ค่ะไปโพงสมมุติว่าเราโพงเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะเขาจะเป็นรูปทรงลักษณะนี้การที่เราตัด
ตะเข็บออกแล้วไปโพงนี่เขาจะเป็นแบบนี้นี่ค่ะก็จะเป็นรูนะแล้วเราก็จะนำอีกชิ้นหนึ่งนะคะอันนี้ด้านบนเป็นของคอเสื้อนี่ค่ะแล้วก็จะเอาตรงนี้แย่เข้าไปตรงช่องที่เราเหลือเอาไว้นี่ค่ะแย่เข้าไปนะคะถ้าผ้าหนาก็เหลือช่องไว้เยอะหน่อยนะคะอันนี้ผ้าไม่หนามากก้อยก็เหลืออยู่ที่3 เซนแต่ว่าเขาจะเหนียวไงผ้าเหนียวแต่ถ้าเป็นผ้าชิฟองเหลือช่องนิดเดียวก็ได้นะคะนี่ค่ะเราก็จะต่อนี่ค่ะมันจะแลดูงงๆนิดนึงนะคะพวกเสื้อไขว้เนี่ยทำบ่อยๆสักตัว1 2ตัวเดี๋ยวก็ชินค่ะเดี๋ยวก็คล่องค่ะตรงจุดนี้แค่นี้เองแต่ด้านหน้าเราไม่ต้องไปต่อนะคะเราจะใช้กึ่งเอาพวกเสื้อเข้าไขว้ตามทรงเสื้อสีเหลืองเลยนะนี่ค่ะมันก็จะเป็นเส้นที่เรากลิ้งเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยเรากลิ้งช่องโหว่เอาไว้นะคะที่แรกเลยตรงจุดเลข2ที่เราทำสัญลักษณ์เอาไว้เนี่ยให้เข้าตรงกันจุดที่1กับจุดที่2อย่างเงี้ยเราก็จุดที่1เราจะต้องต่อตรงจุดที่1ตอนที่เราทำสัญลักษณ์เอาไว้ตอนแรกนะคะเพื่อนๆขาตรงนี้เวลาเรามาต่อจะได้ไม่งงนะเสื้อไขว้มันจะงงนะเราต้องสร้างสัญลักษณ์ของเราขึ้นมาเองนะคะเราตัดเองเย็บเองเราจะรู้เองนะนี่ค่ะเราก็ต่อเลยต่อมาจนถึงเส้นตรงที่เราเจาะนะคะเย็บล็อกไว้เลยนี่ค่ะแล้วก็เย็บเบียดเลยนะคะจนถึงเส้นที่เรากลิ้งตัดเอาไว้นะคะที่เราเจาะ3 เซน4 เซนนี่ค่ะเลยย้ำนะคะแล้วเราก็ตัดตรงตะเข็บตรงนี้ออกไปเราไปโพ้งนะตัวนี้ก็จะไม่ได้โพ้งให้ดูนะคะจะไม่ได้โพ้งให้ดูในส่วนของชายนะคะเราอย่าลืมไปโพ้งนะคะตรงนี้เขาจะไขว้กันตรงส่วนด้านบนเดี๋ยวตัวนี้ก็จะขึ้นหุ่นให้ดูนะคะนี่ค่ะเขาจะไขว้ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมากึงในส่วนของด้านล่างนะคะเราค่อยมากึงในส่วนของด้านล่างเดี๋ยวก็จะขึ้นหุ่นให้ดูนะว่าเขาจะออกมารูปทรงลักษณะไหนนะคะอย่าลืมไปโพ้งนะคะตรงที่เราต่อนะเพื่อนๆอย่าลืมโพ้งนะตรงนี้ก็ไม่ได้โพ้งให้ดูนะเดี๋ยวก็จะขึ้นหุ่นให้ดูค่ะ